ช่วงรัตนโกสินทร์เรืองรองสนับสนุนโดย KFC กลับมาสู่รายการคุณพระช่วยครับช่วงนี้คือช่วงรัตนโกสินทร์เรืองรองครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวของนกเขาที่ผูกพันกับคนไทยไม่ใช่นกเรานะวันนี้นกเขายืมเข้ามายืมเข้ามาใช่เหรอชื่อเขานกเขานะนิยมเลี้ยงเป็นงานอดิเรกครับแล้วก็ไว้ฟังเสียงใช่ประชันเสียงก็ด้วยนะเป็นกีฬาประชันเสียงครับผมตั้งแต่โบราณเลยนะครับปัจจุบันเสียงของนกเขานะฮะสร้างมูลค่าแก่คนเลี้ยงเลยนะบางตัวราคานี่เป็นแสนจนเป็นหลักล้านระงมแล้วฮะตอนนี้ข้างหลังเรา อยากรู้นะเขาฟังเสียงแบบไหนเหมือนเวลาเราร้องเพลงลูกทุ่งแล้วก็ฟังแบบนั้นไหมว่าเพราะมีลูกเอื้อนหรือเปล่าลูกคอเป็นยังไงต้องถามท่านนี้เลยผู้เชี่ยวชาญของเราในวันนี้ครับอดีตนายกสมาคมส่งเสริมผู้แข่งขันนกเขาชวาและนกเขาใหญ่แห่งประเทศไทยครับพลตำรวจตรีชัดชัยอินทรสุขศรีครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับเชิญครับเรียกท่านว่าผู้การกบครับผมมาคุยเลยว่านกเขาในประเทศไทยเนี่ยนิยมเลี้ยงกันมีกี่ชนิดครับจริงๆนกเขาในประเทศไทยมีหลายชนิดแต่ที่แน่ๆคือเรามีของเรา4ชนิดที่เราเล่นกันนะฮะที่เรานิยมกันแต่ก็มีนกเขาใหญ่นกเขาใหญ่นกเขาเล็กหรือเขาชวาเขาเล็กหรือเขาชวานี่อันเดียวกันครับอันเดียวกันแล้วก็นกเขาไฟแล้วก็นกเขาเขียวนกเขาเขียวยังมีอีกเยอะนะครับแต่ว่า4อันนี้ที่คนนิยมที่รู้จักแต่ที่จะแข่งกันจริงๆก็มี2อย่างนะครับก็คือนกเขาชวาหรือเขาเล็กแล้วก็เขาใหญ่นกเขาใหญ่ครับเขาไฟครับท่านเขาไฟเขาไฟนี่เขาไม่ค่อยเลี้ยงกันหรอกครับเพราะว่ามันขันไม่เพราะถามท่านครับมันมาตั้งแต่โบราณใช่ไหมไอการเลี้ยงนกเขาครับเนี่ยครับที่เขานิยมจริงๆก็คือเขาใหญ่เนี่ยเริ่มตั้งแต่เราค้นดูแล้วเนี่ยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1ก็มีมาเลี้ยงมาเรื่อยครับมีบางตัวเนี่ยที่สมเด็จพุทธจารย์โตท่านเลี้ยงไว้นะครับเขาใหญ่ส่วนเขาชวาเนี่ยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่2เนี่ยท่านเสด็จประพาสไปที่อินโดนีเซียนะครับแล้วท่านก็ได้ยินเสียงนกเขาชวาเนี่ยร้องขึ้นมานะฮะท่านก็ถามข้าทาสบริวารว่านกอะไรเนี่ยเสียงมันเหมือนอังกะลุงเลยนะครับข้าทาสบริวารบอกเมืองไทยเราก็มีนะครับแต่ท่านก็ว่าพอเสด็จกลับมาเนี่ยท่านก็บอกว่าไหนใครช่วยไปเอานกเขาชวามาสิคือตอนนั้นประเทศนั้นเขาเรียกชวาใช่ไหมไปเอานกเขาชวาที่เราฟังที่ชวามาฟังดิมันร้องยังไงนะครับแต่พอเอามาพับก็บอกโอ้นี่เป็นร้องอย่างนี้คนก็เลยติดว่าเรียกนกเขาชวานะครับความจริงเป็นนกไทยก็มีเมืองไทยก็มีนี่ครับอันนี้ก็เริ่มแข่งมาตั้งแต่เมื่อปี 2500 เนี่ยผมยังเด็กๆอยู่นะฮะก็คนที่เลี้ยงก็คือพวกในพลทั้งหลายข้าราชการที่เป็นผู้ใหญ่นะฮะพวกนายกอะไรพวกนี้เขาจะเลี้ยงนกเขาแรกๆเลี้ยงไว้แข่งหรือว่าไว้สวยงามเขาไว้สวยงามถือว่านกนี้ประดับบารมีเป็นนกสีขาวหายากที่สุดที่เขาสมัยก่อนที่เขาบอกเอารถไปแลกเบนซ์เหรอเนี่ยคือนกสีขาวนกแลกเบนซ์รถแลกเบนซ์สมัยเบนซ์ติดโค้งนะท่านเป็นนกเขาใช่ไหมนกเขาฮะนกเขาชวาแต่เป็นสีขาวนกเขาเผือกหายากหรือเปล่าหายากครับแต่เดี๋ยวนี้สมัยนี้เพราะทำกันเองได้คนเลี้ยงคนไทยเก่งทำเองได้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวเริ่มตรงนี้ก่อนครับท่านครับผู้การกบครับฝั่งนี้จะเป็นนกเขาชวาใช่ไหมครับท่านนกเขาชวาครับกรงแรกกรงนี้เป็นนกเสียงเล็กนะครับเสียงเล็กคือเสียงจะแหลมขึ้นมาหน่อยเสียงเล็กก็เสียงเล็กชื่อเขาชื่อว่าร้อยทำนองแสดงว่าเขามีเสียงไพเราะนะเพราะมากครับร้อยทำนองตัวนี้แหละครับตัวนี้ชื่อมหึมาโอ้โหเดี๋ยวเขาเป็นเสียงที่ใหญ่มากใหญ่เขาใหญ่ประหลาดนกเลยใหญ่มากๆนกเขาชวาที่ขันเนี่ยเป็นเพศผู้หรือเพศเมียนี้เพศผู้ครับเพศผู้ครับเพศเมียร้องน้อยไม่ค่อยร้องกันแต่ร้องน้อยนกเขาเล็กเนี่ยจะขันก็ต่อเมื่อต้องขึ้นบนลอกโอ้ยผมเห็นไอ้ที่มันเป็นเสาเหล็กขึ้นไปแล้วใช่ครับแล้วท่านผมเห็นโอ้โหเป็นรอบเป็นร้อยอย่างเงี้ยแล้วเราจะรู้ไหมว่าไอ้ตัวไหนเสียงดีมันไม่ซงเซ้งเหรอครับพอลงไปแรกเนี่ยนกจะแข่ง3 ชั่วโมงใน3 ชั่วโมงแรกเนี่ยจะแข่งกันร้องเลยพอหลังจากนั้นเนี่ย
จะรู้เลยตัวไหนที่เจ้าของเลี้ยงไม่ดี เสียงแหบเสียงแห้ง ครับ บ้าง มันเริ่มหยุดเริ่มกลัวเขานะฮะ โอ้ สองกลัวขึ้นธรรมชาติของนกเขาเล็กหรือเขาชวาเนี่ย ครับ เขาถือว่าเขาอยู่ที่ยอดสูงที่สุดในเขา เป็นใหญ่ เขาใหญ่ในที่ตรงนั้น คือลักษณะ เสียง ครับ เฮ้ยต้องฟังฉันนะ เราฟังเขา ต้องฟังนะให้หยุดเลยเสียงคนนี้ ไม่ได้มันเขาโดดลงไปตีเลย ก็แสดงว่าในระยะเวลา3 ชั่วโมงจะรู้เลยว่า จะรู้เลยครับ ตัวไหนนี่คือแบบสุดยอด ครับ นี่ก็ถือเป็นหนึ่งในเกณฑ์การตัดสินใช่ไหมครับ ในเกณฑ์ ท่าก าน รตัดสินแล้วก็รวมถึงความไพเราะ เห็นบอกว่าที่เอาไปแข่งขันกันน่ะ เดิมพันไม่มี ไม่มีเดิมพันนะคือเราสัญญากับตอนตั้งสมาคมว่าสมาคมนกเขาชวาจะไม่มีการพนันเด็ดขาดนะฮะ อ่ะฝั่งนี้ อนุนกเขาชวา ครับอันนี้นกเขาใหญ่ นกเขาใหญ่นะฮะ แต่บางท่านเขาก็เรียกนกเขาเป้า เออ ฮะ ใช่ เขาเรียกนกเขาเป้าฮะเนี่ยอันเดียวกัน ราคาต่างกันไหมครับท่านครับถ้ รา เกิดเป็น คาเขา นก ใหญ่จะถูกกว่าเขาชวา นี่อย่างนี้เขาเรียกตัวเมียนะเขาเรียกตัวเมียขายปีกจะกระดิกแล้ว อ๋อเป็นการส่งเสียงเรียกตัวเมีย เรียกตัวเมียให้เขาไปหา จูกรูแล้วกระดิกปีกแสดงว่าเขาเรียกหาตัวเมีย ครับ แล้วถ้าเสียงอย่างอื่นที่เรา แต่ จะ เวลา พอ แข่ง รู้ ถ้าเวลาแข่งเนี่ยเขาจะร้องอยู่3 อันเป็น สาม ตับเลยครับ สามเสียงสาม ครับ เสียง คือจูฮุกกู้เรียกแล้วก็จะไปหนุนตัวฮุกโกแล้วก็กุกกู้มี3 อัน แต่ในคำร้องเขาเนี่ยในตับเนี่ยเขาจะจูฮุกกู้กุกฮุกโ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 กจูฮุกกู้เนี่ยเขาจะเป็นเหมือนเพลงไทยเดิมหน่อยน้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 อยมันจะกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยนี่ถือว่า เหมือน น ว ก นไป คื ว อน มา ท่านกำลังบอกว่า อ่า มันจะร้องติดกันเลยไหมฮะ ห้ามจะติดกันเลยหก แค่เป็นเพลงเลย 6 นาทีเขาจะร้องติดกันไปเลย นี่ จู ต้อง กูจูกูโกโก้โกโกร แล้วก็ขึ้นมาจูกูใหม่แล้วก็ จูกรูโกโก้ อ่า โก ฮะ โกร ยิ่งก็เป็นอย่างเงี้ยถือว่า จู นกราคาหลายตังค์นะฮะเขาร้องตับเขาเหมือนกันหมดแต่บางตัวเขาตับสลับก็มีหมายถึงโกโฮโกขึ้นก่อนแล้วจูกูทีหลัง อันนี้ถือ ถือว่าแพงถือว่านกดีนกชั้นหนึ่ง เอาดีไปอีก ดีก็ไม่อีก ดีไปเลย คือ เพราะว่าเสียงมันเหมือนทำนอง ทำนองการ เหมือน ร้อง เพลงตับของทำนองไทยก็จะมีเพลงตับ อันนี้ก็เป็น ใช่ ตับ ใช่ ตับ เหมือน ร้องของนกเขา เหมือนเพลงไทยเดิม คะแนนแล้วครับท่านคะแนน คะแนนเนี่ยเรียกเนี่ยเขาให้เป็นความเร็วแค่1 คะแนนนะครับแล้วก็หนุนเนี่ยก็ได้อีกคะแนนแล้ว มั ก็ น ได้ คืออะไรฮะท่าน โกโฮโก โกโกร เนี่ยจุกกู้อย่างนี้แพง อ๋อ จุกกู้สองคำเดียว โอ้ เนี่ย ฟังแค่นี้รู้ว่าแพงหรือถูกกันนะ คำเดียวเนี่ย2 คะแนนเลยนะ นี่พอฟังท่านอธิบายอย่างเงี้ยนึกอยากได้ฟังบ้างเนี่ย อย่าไปยืนฟัง แล้ว นะ มา ว่า ยืนฟังบ้างก็โอ้เออ เสียง มันร้อง ได้ ยัง ค ไง รับได้ไปที่สนามได้เลย นกเขาไพรท่าน ครับ นกเขาไพรมีไหม ไม่มีฮะนี่เป็นชื่อของเขาแต่งเพลงกันขึ้นมานะครับ เป็นนกเขาไพรก็เหมือนกับนกในป่านะไปฟังนกในป่า ไพรพนา ไพรพ คือ นา ป่านี่ ใช่ เอ ฮะ ง คือครูเอื้อท่านเลี้ยงนกเขาชวานะท่านแข่งนก เหรอ จริง เหมือนกัน นกท่านเพราะมากครูเอื้อท่านจะเขียนไม่ท่านจะไม่เขียนลงที่ท่านเขียนไพรตลอดนะครับเป็นนกเขาไพรเนี่ยความจริงไม่มี โอ้นี่เราก็เพิ่งรู้ข้อมูลตรงนี้นะ มันก็ไปตรงกับเพลงหนึ่งครับ ซึ่งน้องอาร์มกรกันกับน้องแนนสาธิดา ครับ ได้ร้องคู่กันในคอนเสิร์ตคุณพระช่วย แล้วก็ในเพลงมีเสียงนกนะ เหรอ จูฮุกรูจูฮุกรูที่เขาร้องตอบกันโต้ตอบกัน อ่ะไปฟังกันเลยครับผมนะฮะนกเขาไพรครับ ถ้าพร้อมแล้ว เชิญทุกท่านสำหรับรับชมณบัดนี้เลยครับ เสียงใครนั้นกูเรียกฉันเรียกใครกันอยู่หูอยู่หู เสียงแรกเรียกอยู่บอกให้รู้ว่าพี่เองยุคูยุคู ฟังดูน่าเบื่อนัก อะไรก็เรื่องรักไม่เอ็นดู โถตัวพี่จนไร้คู่ปากกองร้องกูเพราะคู่ไม่มี เสียงก็ไผ่ถูกลมไว้คล้ายเสียงซออีอีอ เสียงสิ่งใจพี่นี่แหละเนอดังกว่าซออี เสียงซอดังฟังไกลแต่ใจฉันไหนมี เสียงสิ่งส่งโอดเสียใจสีฟังให้ดีเสียงอู้วิวน กเขานั้นน่ะมันคันคู่จูฮุกรูจูฮุกรู เหมือนสิ่งใจพี่ที่ครวญครูจูกุกจุกกรูจุกกรู ฟังไปไม่แน่นอนมีคำที่หลอกหลอนบางตอนที่ใจคู่ หัวใจพี่ปองน้องอยู่คำครวญกูทันไม่ไหว รัก
คนมันใจมองรักโอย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  รักน้องยิ่งใหญ่ใช่ขโมยใจอย่าโอยจะโอยทำไม จะโอยทำไม เขาใครตัวเปลี่ยวอยู่เดียวเท่านั้นชาย นกเขาใจเปลี่ยวอยู่เดียวได้จนแก่ตายไร้คู่จูบครู นกเขานั้นน่ะมันคันคู่จูกรูจูกรู เมืองสิงใจพี่ที่คุณครูจูบกรุบจูบครูจูบครู ฟังไปไม่แน่นอนมีคำที่หลอกหลอนบางตอนที่ใจคู่ หัวใจพี่ปองน้องอยู่คร่ำครวญหวนครูขันครูไม่ไหว รักแล้วกลัวปนมนใจมองร้องโอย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  รักน้องยิ่งใหญ่ใช่ขโมยใจอย่าโอยจะโอยทำไม จะโอยทำไมอ่ะ เขาใครตัวเปลี่ยวอยู่เดียวเท่านั้นชาย นกเขาใจเปลี่ยวอยู่เดียวได้จนแก่ตายไร้คู่จูบครู แล้วท่านยังรู้เลย เป็นเพลงนกเขาภัยตั้งแต่เพลงของของสุนทรภรณ์ สุนทราภรณ์เมื่อกี้ขับร้องโดยคนรุ่นใหม่ท่าน น้องอาร์มกับน้องแนน บทเพลงนี้เป็นไงครับท่าน โอ้เพราะมากครับผมชอบ ผมว่าเข้ากับบรรยากาศดี เรากำลังคุยเรื่องนกพอดีนะ คุย ค เรื่ รั อบ งนก นะเราได้เรียนรู้เรื่องนกเขากันด้วยนะฮะ ครับ ครับผม ถือว่าไพเราะเลย และนั่นเป็นภาพบรรยากาศของคอนเสิร์ตคุณพระช่วยสำแดงสด 9 นะครับผม คุณผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวของนกเขาที่อยู่คู่กับคนไทยมานาน และก็สามารถสร้างรายได้ให้กับผู้เลี้ยงได้เป็นเงินหลายบาทกันเลยทีเดียวนะครับ หลายคนก็อาจจะเลี้ยงด้วยความรักความชอบครับ ครับวันนี้ขอกราบขอบคุณนะครับท่านอดีตนายกสมาคมส่งเสริมผู้แข่งขันนกเขาชวา และนกเขาใหญ่แห่งประเทศไทยครับ ท่านพลตำรวจตรี สหัสชัย อินทรสุขศรีครับกราบขอบคุณท่านครับผม ขอบคุณครับผม อ่ะเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ายังมีเรื่องราวดีมากมายกับเวทีอย่างนี้ สักครู่ครับ คุณพระช่วย